ข่าวเรื่องไอ้เกซึ่งเป็นชื่อของช้างอันธพาลที่ชอบไล่กระทืบคนมันยังไม่ทันจบไม่ทันจางหายไปจากปากของชาวบ้านแห่งบ้านห้วยใหญ่ชายดงข่าวสีนวลเมียรักของศรีสุวรรณที่ถูกเสือฆ่าไปเมื่อช่วงค่ำวานตอนที่เธอลงไปอาบน้ำที่ลำห้วยก็เป็นข่าวใหญ่กลบข่าวไอ้เกช้างเกเรเสียสิ้นเรื่องมันเป็นอย่างไรหรือน้องตุยงผมซึ่งนั่งซดน้ำชาร้อนอยู่ในร้านกาแฟของไข่นวยได้ถามกับตุยงเด็กหนุ่มในหมู่บ้านที่มีบ้านอยู่ติดกันกับบ้านของศรีนวลเพราะดูเหมือนมันนี่แหละที่อยู่ใกล้เหตุการณ์ที่สุดแล้วเพราะบ่าวศรีสุวรรณเมื่อค่ำวานมันก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านข่าวว่าไปร้องเรียนกำนันเรื่องทำบ่อสาธารณะอะไรสักอย่างที่อำเภอก็เลยทิ้งให้ศรีนวลเมียสาวอยู่บ้านเพียงลำพังจนเกิดเรื่องขึ้นจนได้เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละพี่เชิดศรีนวลน่ะมันไปอาบน้ำที่ลำห้วยข้างบ้านมันนั่นแหละอาบเสร็จมันก็ลงไปอาบน้ำเจ้าเสือร้ายนั่นผมว่ามันคงจะซุ่มดูอยู่สักพักแล้วแหละพอศรีนวลอาบน้ำเสร็จก้าวขึ้นจากลำห้วยมันก็กระโจนใส่เลยแต่ว่าแปลกตรงที่ว่าไม่มีรอยเสือไม่มีรอยเลือดแล้วก็ไม่มีรอยต่อสู้อะไรสักอย่างรอยเท้าของมันก็ไม่เห็นเหมือนมันคาบหอบหายไปเฉยๆอย่างนั้นแหละเอ็งเห็นหรือตุยงผมถามอย่างตื่นเต้นผมเห็นตอนที่มันเพ่นขึ้นมาจากห้วยเห็นหลังมันไวๆเพราะว่าผมเองก็กำลังจะไปอาบน้ำที่ห้วยเหมือนกันครับพี่เชิดเห็นที่มันสลัดศรีนวลขึ้นพาดหลังนั่นแหละตัวของมันน่ะใหญ่กว่าเสือทั่วไปอีกนะพี่แล้วก็ก่อนที่มันจะหายเข้าป่ามันยังหันหน้ามาจ้องมองผมอยู่สักพักเหมือนกับว่าจะขู่ใช่เหมือนจะขู่ไม่ให้ตามผมนี้ตัวชาวาบเลยพี่เชิดตุยงเล่ายังไม่หายตื่นเต้นผมครางในคออย่างครุ่นคิดในขณะที่เพื่อนร่วมโต๊ะที่นั่งกินน้ำชาด้วยกันอย่างลุงทองและปานลูกของผู้ใหญ่ดำต่างก็อยู่ในอาการสงสัยในพฤติกรรมของเสือตัวนี้เพราะปกติหมู่บ้านของเราแทบจะไม่มีข่าวร้ายอะไรเลยยิ่งข่าวเรื่องเสือใหญ่อาละวาดยิ่งไม่มีก็แล้วไอ้เสือที่ว่านี่มันหลงป่ามาจากไหนหรือว่ามันตามกลิ่นสาบผัวสาบควายของชาวบ้านมาแล้วก็เป็นจังหวะที่เมียของไอ้ศรีสุวรรณลงห้วยพอดีมันเป็นช่วงโพลเพลซะด้วยมันเป็นจังหวะของมันจังหวะมันได้ก็ถือว่าเป็นความซวยไปเลยว่าแล้วจะเอายังไงกันต่อดีล่ะลุงทองถามผมผู้ซึ่งเป็นพรานคนหนึ่งเหมือนกันจะเอายังไงล่ะลุงถามไปปานโน่นพ่อมันก็เป็นผู้ใหญ่บ้านคงพอมีข่าวบ้างแหละว่าพ่อมันจะเอายังไงใช่ไหมวะปานผมถามเพื่อนสนิทที่ชื่อว่าปานที่ยังนั่งซึมกระเทืออยู่ไม่ไม่เพราะมันกำลังอกหักจากน้องพรผู้หญิงผิวดำคมขำที่มันแอบรักเขาข้างเดียวโดยที่พรไม่รู้ตัวเลยและมันเองก็ไม่รู้ว่าพรมีแฟนอยู่มากมายพ่อข้าก็เปรยๆมาว่าก็คงจะต้องอาศัยอาทองแล้วก็เองนั่นแหละมาช่วยสืบสาวราวเรื่องช่วยตามเพราะว่าคนอื่นน่ะฝีมือคงไม่ถึงที่จะไปตามไอ้เสือตัวนี้น่ะมันเป็นเสือที่แปลกประหลาดแกว่ามันพิกลอยู่ที่มีเสือบุกมาถึงชายป่าหมู่บ้านน่ะเอาละสิลุงทองอุทานพ่อเบิ่งโยนงานมาให้พวกกูอีกแล้วนะไอ้ปานนี่กูกะว่าจะเข้าไปในเมืองสักหน่อยจะเอาพวกสมุนไพรไปขายน่ะงั้นก็เอาไว้ขากลับกูค่อยแวะบ้านผู้ใหญ่คงได้คุยรายละเอียดกันกว่านี้นะไปกันเถอะเชิดเองก็จะไปเข้าเมืองไม่ใช่หรือใช่ลุงผมก็จะไปหาซื้อพวกกระสุนปืนน่ะถ้างั้นก็ไปกันเถอะขากลับแวะบ้านผู้ใหญ่กันจะได้หาวิธีจัดการถ้าไม่งั้นน่ะมันจะยากใจนะข้าว่าและเย็นวันนั้นมากันแล้วหรือพี่ทองบ่าวเชิดผู้ใหญ่ดำทัก2 คนที่ก้าวขึ้นเรือ
เราจะเอายังไงกันดีล่ะนี่ก่อนหน้าที่พวกเองจะมาข้าก็เพิ่งกลับจากป่าข้างๆหมู่บ้านกับทิศจวบก็ออกไปหาร่างของนางศรีนวลแต่ก็ไม่เจอไม่มีวี่แววอะไรเลยจะออกไปลึกๆข้าก็ไม่กล้าไม่ชำนาญป่าเหมือนพวกเองใจเย็นๆพี่เรื่องศรีนวลน่ะคงต้องทำใจขนาดไอ้ศรีสุวรรณผัวมันยังปรงเลยเอาอย่างนี้ไหมล่ะพรุ่งนี้เช้ามืดเลยเราออกไปหาดูศพกันอีกสักพักเราไปกัน3 คนนี่แหละมีผมลุงทองแล้วก็พี่ผู้ใหญ่แต่ว่าถ้าพี่ผู้ใหญ่ไม่ไหวก็ให้ปานไปแทนนะส่วนไอ้ศรีสุวรรณอย่าเอาไปดีกว่าไอ้นี่นะมันชอบฟ้องโน่นฟ้องนี่รำคาญผมบอกแกแล้วก็ตกลงกันว่าจะเจอกันที่บ้านของลุงทองพรุ่งนี้ตอนเช้ามืดแต่แล้วแผนการที่ผมลุงทองและผู้ใหญ่ดำที่ได้ตกลงกันก็ต้องพลิกผันเพราะว่าในคืนนั้นนั่นเองช่วงหัวค่ำสาริกาลูกสาวของตาโทนที่กลับจากตัวอำเภอและต้องเดินลัดป่ากลับหมู่บ้านซึ่งถนนลัดป่าเป็นทางเดินเล็กๆแคบๆและใกล้จะถึงหมู่บ้านอยู่แล้วเธอก็ถูกเสือใหญ่กระโจนเข้าคาบหายเข้าป่าไปท่ามกลางสายตาของหยองกรอดเพื่อนสาวประเภท2ที่ร่วมเดินทางมาด้วยและข่าวนี้ทำให้แผนการพวกเราถูกเปลี่ยนไปในทันใดข้าว่ามันพิกลแท้งานนี้พี่ทองพี่คิดว่ายังไงที่ไอ้เสือน่ะมันออกล่าคน2-3 คืนติดกันมันไม่เคยเกิดขึ้นแบบนี้ในประวัติของหมู่บ้านเราและจริงๆแล้วนะมันก็เพิ่งเอานางศรีนวลไปชั่วข้ามวันแล้วมันก็ฆ่าเอานางสาริกาไปอีกข้าว่ามันไม่ใช่เสือธรรมดาแน่ๆเลยล่ะผู้ใหญ่ดำเอ่ยกับพวกเราแล้วเองได้รายละเอียดอะไรมาบ้างล่ะจากหยองกรอดเพื่อนของสาริกาน่ะลุงทองถามหยองกรอดมันก็บอกว่ามันตัวใหญ่แต่ดูแล้วเหมือนกับเสือแก่นะในที่สำคัญในตาของเสือมันดูคล้ายในตาคนไม่มีพิษหยองกรอดมันบอกข้าอย่างนั้นได้การละข้าว่าลุงทองพูดได้การอะไรรู้น้องผมถามข้าคิดว่าพฤติกรรมของไอ้เสือประหลาดตัวนี้น่ะเป็นสมิงแน่ๆสมิงผมกลางและผู้ใหญ่ดำก็อ้าปากค้างใช่แล้วเชิดก็เองดูมันทำสิข้าเอาแต่ผู้หญิงไม่เอาผู้ชายไม่มีรอยเลือดไม่มีรอยลากแววตาเหมือนคนพวกเองน่ะจะเชื่อตามข้าหรือไม่ก็ตามแต่ว่าจากประสบการณ์ของข้าที่ท่องป่ามา50 กว่าปีข้าว่านางศรีนวลและก็สาริกาน่ะยังไม่ตายและก็ไม่เจ็บด้วยนะพี่ว่าไงนะพี่ทองนี่พี่อย่าพูดเล่นนะหน้าสิวหน้าขวานอยู่ด้วยข้าไม่ได้พูดเล่นโว้ยผู้ใหญ่แต่พูดไปตามประสบการณ์ฟังข้าให้ดีนะข้าว่าไอ้เสือสมิงตัวนี้น่ะมันต้องอยู่ในหมู่บ้านของเราหรือไม่ก็หมู่บ้านใกล้เคียงแน่นอนเป็นคนมีอาคมแปลงร่างเป็นสมิงข้าเชื่ออย่างนั้นเอาพวกเองน่ะมีใครคิดว่าเห็นต่างจากที่ข้าคิดบ้างก็อธิบายมาได้เลยนะข้าพร้อมรับฟังแล้วก็เปิดใจลุงทองเปิดโอกาสให้พวกเราก็คือผมปานแล้วก็ผู้ใหญ่ดำพ่อของปานพวกเราน่ะไม่คัดค้านปีทองแน่นอนเพราะพี่น่ะผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแต่ว่าพี่รู้ได้ยังไงว่า2 คนนั้นน่ะยังไม่ตายและก็ไม่เจ็บผู้ใหญ่ดำถามขึ้นปัดโถไอ้ผู้ใหญ่ก็เองไม่เห็นหรือ2 คนที่มันออกไปตลอดทางน่ะไม่มีรอยเลือดไม่มีซากเลยหายไปเฉยๆถ้าเป็นเสือทั่วไปนะมันกินหมดไปครึ่งตัวแล้วล่ะแต่สาริกาก็ยังไม่ตกเป็นเหยื่อดอกเพราะว่าเหยื่อตัวแรกน่ะยังไม่หมดแต่นี่น่ะมันกลับหายไปเฉยๆทั้ง2 คนมันเป็นอย่างนี้นี่เองพวกเราเริ่มจะเข้าใจแล้วล่ะเอาล่ะถ้าพวกเองไม่คัดค้านงั้นเรามาวางแผนกันไอ้สมิงตัวนี้น่ะ
ถ้าว่ามันเป็นคนที่เรืองอาคมถ้าไม่มีอาคมมันเป็นสมิงไม่ได้แต่ว่าที่มันเอาสองคนนั้นไปน่ะมันต้องรู้จักสองคนนั่นมาก่อนหรือว่าถ้าไม่รู้จักก็คงเคยเห็นมาก่อนแต่ก็ต้องเห็นหลายครั้งด้วยอ้าวแล้วมันจะเอาไปทำอะไรล่ะลุงปานที่นั่งซึมๆอยู่ถามขึ้นพร้อมกับควานหาใบกระท่อมก็เอาไปทำเมียยังไงล่ะเข้าใจหรือยังอย่างนั้นเลยลุงน้องผมถามใช่แล้วเชื่อข้าจะบอกให้ก็ได้นะที่ว่าข้ามั่นใจแบบนี้ก็เพราะว่าเมื่อ30 ปีที่แล้วสมัยข้าอายุพอๆกับเองนะมันเคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วที่หมู่บ้านเดิมของข้าก็คือเขาอีโต้มันเหมือนกันไม่ผิดเพี้ยนแต่ว่าครั้งนั้นน่ะมันเอาไปได้ถึง5 คนเราคลางมือใช่แต่ว่าเราช่วยได้ทั้ง5 คนแต่อะไรผิดแต่ว่าทั้งหมดน่ะเสียสติกันหมดนะสิครั้งนี้นะข้าก็หวั่นใจเหลือเกินภาวนาว่าอย่าให้ไอ้สมิงตัวนี้น่ะทำแบบไอ้ตัวเก่าที่ข้าเคยปราบไปแล้วคงไม่หรอกลุงผมพยายามปลอบใจและขณะนั่นเองศรีสุวรรณสามีของศรีนวลก็ก้าวพรวดขึ้นมาบนบ้านโดยไม่ให้ซุ้มให้เสียงอ้าวไอ้ศรีทำไมมาเงียบๆวะแต่ว่ามาก็ดีแล้วพวกเราน่ะกำลังวางแผนเรื่องเสือที่มันขาบเมียเองไปศรีสุวรรณสายหัวดิกหัวที่ล้านเรื่องของเขากระทบกับแสงสะท้อนจากแสงแดดที่ส่องแยงเข้ามาทางรอยฟ้าแตกทำให้สะท้อนว่าไม่เป็นไรดอกพี่ผู้ใหญ่คนน่ะมันก็ตายไปแล้วพี่จะล่าหรือว่าไม่ล่าศรีนวลก็ไม่ฟื้นขึ้นมาอีกแล้วและผมก็ไม่ค่อยมีเวลานี่ก็เลยรีบมาบอกพี่นี่แหละว่าพวกพี่ไปล่าเสือผมคงไปไม่ได้ดอกนะเพราะว่านัดกับไปจวดไว้แล้วนี่ว่าจะต้องไปร้องเรียนผู้ว่าเรื่องงานประจำปีน่ะพี่ไปกันเองด้วยนะอะไรวะเมียเองน่ะโดนเสือขาบไปเองไม่สนใจใยดีเลยหรือมัวแต่จะไปร้องเรียนบ้าบอคอแตกอะไรของเองระวังเว้ยเฮ้ยระวังโดนร้องกลับแล้วเองจะแย่เอานะอยู่ดีไม่ว่าดีผู้ใหญ่ดำเตือนสติเอาเถอะหน้าพี่ผู้ใหญ่นี่ผมน่ะเอาของมาสนับสนุนพี่ด้วยพวกเสบียงน่ะอยู่ใต้ถุนบ้านมาแล้วตามนั้นผมไปก่อนนะไอ้จวดรออยู่จวดไหนวะลุงทองถามอ้าวก็ไอ้จวดเพื่อนพ่อผมยังไงล่ะจวดดอกจานอ๋อไอ้จวดดอกจานหรือไปเถอะวะไปเถอะเอาละเรามาว่ากันต่อเถอะลุงทองพูดอีก2 วันนะเราจะใช้เหยื่อล่อให้เสือสวิงนั่นข้าคิดว่ามันต้องออกมาหาผู้หญิงอีกแน่ผู้ใหญ่สั่งลูกบ้านผู้หญิงห้ามออกจากบ้านเด็ดขาดในระยะ6-7 วันนี้นะเมื่อไอ้เสือนั่นมาเมื่อมันไม่เห็นใครมันก็ต้องหงุดหงิดแน่และเมื่อมันเห็นเหยื่อที่ข้าใช้ล่อแน่นอนว่ามันจะต้องพุ่งเข้าใส่ทันทีและนั่นเราก็จะตามรอยมันไปตามไปให้ถึงที่อยู่ของมันยังไงล่ะมันเป็นความคิดที่เข้าท่าดีนะลุงแต่ว่าใครล่ะที่จะมาเป็นเหยื่อล่อให้เรานะผมถามอย่างกลัดกลุ้มมีก็แล้วกันนะเองลืมไปแล้วรู้เชิดเมื่อครั้งก่อนน่ะตอนข้าใช้เหยื่อล่อไอ้งูยักษ์น่ะอ๋อใช่แล้วนี่ลุงหมายถึงกุมารใช่ไหมใช่แล้วเชิดงานนี้กุมารทองของข้ามีงานทำแล้วล่ะและที่ข้าพอจะรู้เรื่องไอ้สมิงนั่นก็กุมารนั่นแหละบอกเพียงแต่ว่าข้ายังไม่รู้ที่อยู่ของมันเพราะว่ามันใช้อาคมพรางตาไว้เอาละแยกย้ายกันกลับแล้วก่อนอีก2 วันเจอกันนะได้ลุงอีก2 วันเจอกันและก็เป็นไปตามที่คาดไม่มีผิดอีก2 วันต่อมาเมื่อลุงทองใช้แผนล่อเสือออกจากถ้ำโดยใช้อาคมสั่งให้กุมารทองแปลงร่างเป็นสาวใหญ่คนหนึ่งกำลังลงอาบน้ำในลำห้วยในเวลาโปรเพล
เจ้าเสือร้ายจอมาคมก็โผล่ร่างให้พวกเราที่แอบซุ่มอยู่เห็นทันที มันก็ค่อยย่องออกจากแนวไม้ที่อยู่ริมห้วยแล้วรอจนเหยื่อที่อาบน้ำนั้นขึ้นจากน้ำและแล้วร่างนั้นใหญ่โตของมันก็เป็นผลกระโจนเข้าหาเหยื่อพร้อมกับร้องคำรามก้องกูขวัญเหยื่อสาวจำแรงร้องกรีดแล้วเป็นลมล้มพับหมดสติทันทีในขณะที่เสือสมิงร้ายตวัดร่างของเหยื่อขึ้นพาดหลังมันเลี้ยวซ้ายแลขวาแล้วก็พุ่งปลาดออกจากริมห้วยตรงเข้าไปในป่าท้ายหมู่บ้านใจเย็นๆใจเย็นๆลุงทองกระซิบบอกพวกเรารออีกสักพักเราค่อยตามนะให้มันเข้าเขตที่อยู่ของมันก่อนอ้าวแล้วไม่ตามตอนนี้แล้วเราจะตามทันหรือลุงปานถามไม่เป็นไรเจ้าปานเดี๋ยวนะพอเข้าเขตบ้านของมันกุมารทองก็จะส่งสัญญาณเตือนข้ามาเองฮะลุงทองหัวเราะอย่างสมใจและไม่นานนักราวๆ2 ทุ่มลุงทองก็บอกผมและพวกเราก็คือผู้ใหญ่ดำและปานว่าแต่การแล้วพวกเรามันเข้าเขตที่อยู่ของมันแล้วนะกุมารบอกข้ามาแล้วพวกเราต้องเร่งไปมันอยู่ที่หมู่บ้านติดกันนี่แหละไปเถอะและหมู่บ้านห้วยยางก็คือหมู่บ้านที่อยู่ติดกันกับหมู่บ้านห้วยใหญ่ของเราและบ้านหลังขนาดย่อมที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางเรือกสวนซึ่งมีเพียงแสงตะเกียงวับแวมรอดมาจากบ้านหลังนั้นที่พอจะเป็นเครื่องหมายให้พวกเรารู้กันได้ว่ามีคนอาศัยอยู่และยังไม่เข้านอนหลังนี้แน่นะพี่ทองผู้ใหญ่ดำถามมือก็เอื้อมไปแตะปืนพกสั้นคู่กายของแกคือ.38ที่พกมาด้วยเพื่อความมั่นใจใช่แน่หลังนี้แหละเอาละอย่าเพิ่งพีผามเข้าไปนะเอาไว้ข้าทำพิธีสะกดพวกมันก่อนลุงทองบอกพรามนั่งลงและเริ่มทำพิธีกรรมของแกใช้เวลานานมากถึง20 นาทีแกจึงถอนตัวออกจากสมาธิและก็บอกว่าใช่แน่ๆดังนี้แหละแต่มันก็ยังไม่รู้ตัวนะคงจะเป็นเพราะหน้ามืดตามัวด้วยตัณหาไปเอาไปเถอะเตรียมตัวให้พร้อมแต่ว่าถ้าไปสั่งให้ยิงก็ห้ามยิงนะเข้าใจตรงกันนะเข้าใจพี่ทองพวกเราแฝงตัวเข้าไปอย่างเงียบกริบมันเป็นบ้านที่ยกพื้นสูงมีบันไดราว7-8 ขั้นและนอกชานบ้านนั้นก็ดูกว้างขวางพอสมควรและโดยไม่พูดพร่ำทำเพลงเมื่อขึ้นไปถึงลุงทองก็ส่งสัญญาณมาที่ผมทันทีผมถีบประตูอย่างแรงเสียงดังพรวดและประตูห้องนอนที่ไม่ค่อยแข็งแรงมากนักก็เปิดอ้าออกมาอย่างรุนแรงมันกระแทกกับข้างฝาดังปังและโอ้อะไรกันนั่นนะบริเวณที่นอนนั่นร่างของอะไรหลายร่างกับนั่งบ้างนอนบ้างกอดกายกันอย่างไม่ได้สติและมือลอยและตรงกลางที่นอนอยู่นั้นร่างของชายแก่ผู้หนึ่งก็ทะลันลุกพรวดขึ้นมาอย่างตกใจพวกแกเป็นใครบุกรุกมาทำไมวะมันตวาดถามผมเพ่งมองแล้วก็จ้องดูชายแก่นั่นดูท่าทางคุ้นหน้าคุ้นตาอย่างมากและผมก็นึกออกโอ้ชายแก่อายุราวๆ50 ปีผิวดำตาโปนท่าทางกระร่อนคนนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ถ้าไม่ใช่หมอผีของหมู่บ้านห้วยยางและที่แท้มันก็เป็นเพื่อนกันกับไอ้ศรีสุวรรณมันคือไอ้จากดอกจานนั่นเองไอ้จากนี่แกเองหรือที่เป็นสมิงผมตะโกนถามอย่างโกรธจัดพร้อมกับชายตามองไปที่บนที่นอนที่มีผู้หญิงอีก3 คนอยู่ในสภาพเกือบเปลือยก็คือศรีนวลเมียของศรีสุวรรณและก็สาริกาซึ่งใครๆก็คิดว่าคงจะตายไปแล้วอีกคนก็คือกุมารทอง
ที่ยังแปลงร่างอยู่ ซึ่งคงเก็บงำความลับไว้ และผู้หญิงสองคนนั่นก็อยู่ในอาการเหม่อลอย ไม่รู้เนื้อรู้ตัวและท่าทางคงจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตน แน่นอนก็คงจะโดนสะกดวิญญาณไว้นั่นเองนี่ไอ้เจิดลุงทองผู้ใหญ่ดำไอ้ปานด้วยหรือพวกแกตามข้ามาถูกได้ยังไงกันแล้วก็รู้ได้ยังไงว่าข้าเป็นสมิงไอ้จาดถามอย่างตกใจแล้วก็มีนายตารอบแรกพยายามหาทางเปลี่ยนจากบ้านของมันรู้ได้ยังไงนะแกก็ถามผู้หญิงคนที่แกขาบมาเมื่อต้นหัวค่ำนั่นดูสิ ลุงทองตอบพร้อมกับหัวเราะและฉับพลันนั่นเองร่างของสตรีนางนั้นที่เสือสมิงคาบมาคนล่าสุดก็ค่อยๆเปลี่ยนร่างจากสาวงามกลับกลายเป็นเด็กน้อยอายุราวๆ6-7 ขวบน่ารักน่าเอ็นดูกำลังยืนหัวเราะอย่างตลกขบขัน อะไรกันนี่พวกแกวางแผนหลอกข้าหรือใช่แล้วไอ้ชั่วช้าและนี่แกคงจะทำมิดีมิร้ายกับเมียชาวบ้านแล้วสินะแกบอกข้ามาว่าแกทำกี่ครั้งแล้วบางทีถ้าแกสารภาพนะข้าอาจจะปล่อยแกไปลูกนำผู้ใหญ่บ้านพูดขู่ขวัญพร้อมกับกระชากปืนออกมาและจ้องมองไปที่อาจารย์อย่าทำข้าไอ้ผู้ใหญ่ข้าเป็นแค่คนประสานงานเท่านั้นคนที่อยากจะได้นางศรีนวลกับนางสาริกาน่ะไม่ใช่ข้าแต่อยู่ในเมืองโน่นแกเป็นแค่คนประสานแล้วทำไมแกถึงนอนกกเมียของไอ้ศรีสุวรรณล่ะข้าก็แค่คิดข้าประสานข้าหัวคิวแค่นั้นเอง มันหัวเราะอย่างเขินอายแกนี่มันชั่วจริงๆแกจะบอกได้หรือยังว่าแกน่ะจับผู้หญิงมากี่ครั้งแต่ก็ทำแบบนี้กี่คนแล้วลุงทองถามขึ้นบ้างแล้วก็สาดทรายเสกใส่ร่างของมันเจ้าสมิงร้ายร้องโอ้ยามเจ็บปวดพรางพูดโอ้ยข้าจำไม่ได้ดอกมันเยอะมากมายหลายคนเหลือเกินช่วยไม่ได้อยากไประวังตัวเองมันพูดอย่างดื้อด้านและโดยที่ทุกคนไม่ทันระวังตัวเจ้าเสือเต้าเจ้าเล่ห์ที่มีชื่อว่าจาดดอกจานก็กลายร่างเป็นเสือสมิงใหญ่ทันทีมันร้องคำรามคู่ขวัญและทำท่าจะพุ่งกระโจนเข้าใส่ปานที่ยืนอยู่ใกล้ที่สุดและมันก็กระโจนเข้าใส่ทันทีอย่างที่คิดเสียงมันร้องคำรามแต่อะไรกันนั่นร่างอันใหญ่โตของมันกลับกระโจนไม่ได้ก็เพราะว่าที่หางของมันบัดนี้ได้ถูกกุมารทองดึงเอาไว้นั่นเองกุมารทองน้อยได้ขยายร่างใหญ่ขึ้นบนสูงเหนือบ้านแล้วก็จับบิดหางของสมิงและควงเล่นเหมือนกับควงของเล่นชนิดหนึ่งปล่อยข้าไอ้เด็กเวนไอ้จาดหรือว่าสมิงหื่นกามร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดมันเจ็บตรงส่วนที่เชื่อมต่อกับหางอย่างที่สุดซึ่งก็คือบริเวณก้นกบนั่นเองกุมารทองหัวเราะร่าและยังคงควงร่างของเสือร้ายต่อไปจนในที่สุดเจ้าสมิงอาคมก็สิ้นฤทธิ์สลบสลายและกลับร่างเป็นคนเหมือนเดิมมันนอนสลบไม่ได้สติโดยมีอาหารที่มันเพิ่งกินเข้าไปอาเจียนออกมาเรี่ยราดเต็มไปหมดจบสิ้นกันทีต่อไปหมู่บ้านของเราจะไม่มีเสือสมิงออกอาละวาดอีกแล้วลูกดำพูดใหญ่แล้วว่าแต่เองไม่สงสัยหรือว่าทำไมมันมีอาคมมากแต่ว่ากลับไม่ได้แสดงฤทธิ์เลยนั่นน่ะสิลุงทำไมหรือผมถามก็เพราะว่าตอนที่มันขาบกุมารทองมาน่ะข้าก็ให้กุมารเอาผ้าเปื้อนประจำเดือนของผู้หญิงที่ข้าเตรียมไว้ให้เอาข้าบตัวข้าบหัวมันยังไงล่ะอาคมของมันก็เลยเสื่อมลงไปเกินครึ่งแทบจะหมดฤทธิ์หมดเดชแต่ว่าตัวมันเองน่ะยังไม่รู้ตัว
เอาละเดี๋ยวผมจะขังมันไว้ก่อนนะ แล้วก็อีก2 วัน จะส่งไปให้ทางการ ให้ลงโทษให้หนักเลยก็หาข่มขืนแล้วก็อนาจารคงจะได้อยู่ในคุกยาวๆแน่ๆไอ้จากดอกจานจอมประสานเอ้ยลุงดำผู้ใหญ่บ้านกล่าว และหมู่บ้านก็กลับสู่ความสงบอีกครั้งศรีสุวรรณได้เมียสาวร่างอวบกลับคืน สาริกาก็กลับไปสู่บ้าน แต่ว่ากว่าทั้งคู่จะปกติดี ก็ต้องรดน้ำมนต์กันหลายวัดเลยทีเดียวและศรีนวลก็ตั้งท้องในเวลาต่อมา และก็คลอดลูกออกมา เธอตั้งชื่อให้ลูกของเธอว่าไอ้เจ๋งทุกคนอยู่กันอย่างมีความสุขตามประษาชาวชนบทส่วนไอ้จาดนั้นก็ยังอยู่ในคุกจนถึงทุกวันนี้จบบริบูรณ์